ทุกคนจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่คลิปที่แล้วที่เราได้ทำกล่องสุ่มและซองสุ่มไปแล้ววันนี้ก็กลับมาอีกแล้วคือวันนี้มีแค่2 กล่องนะในนี้เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราลืมแกะอีกกล่องนึงนะอีกกล่องนึงคือเราเปิดแกะไปแล้วอีกอันนึงแล้วเราก็ทำใหม่อันนี้เป็นกล่องแบบพิเศษเลยนะมาแกะอันแรกกันเลยขอเร่งสปีดนะอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มแมปปัวการ์เด้นนะไม่มีแบบให้ดูเพราะว่าเทปเราหมดแล้วนะคะมาดูกันเลยว่าอันนี้จะเป็นแบบของปริศนานะว่าเราจะได้อะไรไปแกะกันเลยทุกคนให้ทายเขียวปีมาเลยอย่างเงี้ยคืออะไรเรามาแกะให้ดูกันผลไม้มันของเราก็คือแทมเขียวปีมาเลยให้ทายคืออะไรอย่างนี้ไปแกะกันเลยแกะได้แล้วเราได้เป็นน้องแตงโมสรุปก็คืออันนี้จะเป็นเราได้เป็นน้องแตงโมนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาต่อ EP 2เป็นกล่องจุ่มหน้าตาแบบไปทุกคนเดี๋ยวเก็บของบนที่น้องก่อนนะเดี๋ยวลกนะคะจากคลิปที่เราก็อยู่บนโต๊ะหมดเลยนะเดี๋ยวเราเก็บก่อนบุย